สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับเป็นแกนหลอดได้นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วลักษณะก็คือเป็นแกนพลาสติกครับผมเป็นวงล้อเนี่ยแหละครับผมก็คือจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกนหลอดได้ครับผม